ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามที่ให้เกียรติเบิงช่อง MTP Home นะครับวันนี้พามาเบิงดอกแตงกวาดอกหมักแตงครับแปลงที่ปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละติดกำแพงนี่แหละครับพื้นที่แคบๆออกดอกหลายครับใบก็หลายแต่ว่าบ่ทันได้เห็นหน่วยอยู่ส่วนมากถามเพิ่นคนก็บอกว่าอันนี้มันเป็นดอกตัวผู้นะสันว่ามันต้องมีดอกตัวเมียด้วยไปหาไสบันเนาะ ตัวผู้ตัวเมียมันเกิดขึ้นมานํกันนี่แหละแต่ว่าสังเกตเรื่องเอาว่าสันว่าเนาะนี่ครับเพิ่นคือบ่ให้กินใบมันล่ะเนาะปลูกกินใบกับปลูกกินยอดนี่เขาทายอยู่ด้วยมันใบมันหลายครับแต่ว่าเจ้าของสวนเพิ่นก็มาตัดใบออกแล้วล่ะบอกว่าปลูกที่เกินไปโพดว่าสันนี่ครับเป็นดอกติดดอกหลายอยู่ถ้ามันติดหน่วยก็ดีหน้ากองหมดละต้นเต็นมื้อนี้ได้24มื้อนะครับที่ท้ายมื้อนี้ช่วงที่ออกดอกก้อนหน้านั้นประมาณ18-19มื้อผมก็ได้มาถ่ายเบิ่งอยู่มันยังบ่ทันออกดอกชุดนี้ชุดแรกๆนี่คือออกดอกนะครับเดี๋ยวช่วงกลางคลิปที่เป็นช่วงที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้บ่ทันออกดอกเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนี่แหละอยู่นี่แหละครับจักหน่อยนี่แหละเลื่อนไปอันนี้อยู่เกาะสมุยนะครับดินส่วนมากก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นดินทรายครับดินทรายเม็ดใหญ่ๆปลูกพืชผักสวนครัวก็ต้องปรับปรุงดินครับปรับปรุงดินหากากมะพร้าวแน่เปลือกมะพร้าวแห้งซับแน่นะครับปุ๋ยแน่ขี้งัวแน่มาใส่อันนี้คือช่วงที่ผมถ่ายช่วงตอนประมาณวันที่19-20นะครับวางหันท้าย24อันนี้19-20ยังบ่ทันออกดอกนะครับเบิ่งดอกบ่ทันออกดอกแต่ว่าออกใบเต็มนะใบสวยงามอันนี้ต้นผักหอมใหญ่ผักหอมสร้างผักหอมใหญ่นี่ล่ะเอามาต้มมาลวกกินคือกันอันปู๊ดเหลือไปไกลๆนั่นเป็นสนามบินเป็นบ้านคนทั้งภูเขาเลยครับอยู่นี่อันนี้คือ20กว่ามื้อ10กว่ามื้อนะครับนี่แหละเบิ่งตอนนี้บ่ทันได้ออกดอกวังหนึ่งหันออกดอกผมถ่ายหลังจากถ่ายทำตัวนี้รีบเบิ่งไปเรื่อยๆครับช่วงมันสิติดหน่วยบ่มันสิจับบ่นะครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งการปลูกใส่พื้นที่จำกัดนะครับลองผิดลองถูกจาก YouTube นี่แหละแม่ค้าเจ้าของสวนเพิ่นลองเบิ่งเนาะปลูกเบิ่งมาปลูกไอ้ก้อนหินก้อนหยังกะเอามากันดินไว้บ่ให้น้ำท่วมน้ำไหลเข้าไปมันก็ท่วมคือเก่านี่แหละครับเฮ็ดจังได๋ได้เนาะหาซื้อปุ๋ยก็พอมีอยู่จริงๆอยู่เกาะสมุยเพิ่นก็เฮ็ดการเกษตรอยู่มื้อนึงไปเบิ่งสวนเพิ่นนะครับทั้งหมักฮงหมักแตงฝักแฟงหลายผักต่างๆก็หลายอยู่อันนี้ก็ลองมาปลูกเบิ่งในพื้นที่แคบๆมีฟักทองมีหมักอึนะครับเอาบัดเป็นหน่วยแล้วอีกระยะนึงค่อยมาเบิ่งนำกันตอนนี้ผู้ใดมีเทคนิคก็ซอยบอกกันแน่เด้อครับเด้อ